ที่สถานีพิจิตรท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพิจิตรก่อนลงจากขบวนรถเพื่อป้องกันเวลาโปรดทราบที่นี่สถานีพิจิตรที่นี่สถานีพิจิตรท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีพิจิตรก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จะเทียบในชานชาลาทางที่1เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112รับส่งผู้โดยสารจากสถานีเด่นชัยปลายทางสถานีกลางกรุงเทพปภิวัตรผู้โดยสารได้มีตั๋วใช้ในการโดยสารไปเรียบร้อยแล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจากฐานที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะผู้โดยสารอย่าใช้บันไดหรือข้อต่อของขบวนรถเป็นที่พักการโดยสารเพื่อความปลอดภัยของตัวผู้โดยสารเองและโปรดระมัดระวังทรัพย์สินของท่านในระหว่างการเดินทางบนขบวนรถค่ะขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีพิจิตรไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีวังกรดหัวดงตะพานหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เพื่อป้องกันเหตุอันตรายที่อาจเกิดขึ้นไม่ควรสวมใส่เครื่องประดับของมีค่าระหว่างการเดินทางหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นโปรดแจ้งตำรวจรถไฟหรือพนักงานรถไฟทันทีขอบคุณค่ะ For your safety, do not wear valuable items while traveling. If necessary, keep them completely out of sight. In case of unexpected circumstances at the station or on board, please contact เพื่อความปลอดภัยโปรดอย่าชะโงกหรือยื่นอวัยวะส่วนใดออกนอกตัวรถขณะขบวนรถท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ขอบคุณค่ะ